สวัสดีค่ะเราจะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's โอเคก็มาเล่นกันเลยตอนนี้เล่นคืนที่2นะคะนะโมNope. อันนั้นน้องเอาไหนบอกว่าเลอลี่อันนี้น่ากลัวไม่ค่ะเพลลี่ไม่เหรอใช่ไหมอ้าวทำไมจิตจะออกไปข้างนอกอ่ะตอนนี้ก็รอให้มันมาแป๊บนึงโรเลียเสียไปที่ละ1 AM แล้วมันจะมาตั้งแต่ตอนนี้แหละว่ามายังไม่มายังไม่มายังไม่มาเมื่อไหร่จะมาเนี่ยนี่รอนานแล้วนะปกติมาเร็วกว่านี้ไม่ใช่เหรอมาจริงใช่ไหมนั่นไงมาเลยพูดถึงก็มาเลยขอบคุณมากเลยนะที่มาสักตัวใช่เลยทำไมตัวนี้มาก่อนเนี่ยสวัสดีแมงโก้ยังไม่มาเลยอ่ะสวัสดีแมงโก้อยู่นะไม่แมงโก้สวัสดีมาจับตัวขอดูแคม3เป็นแคมอะไรนั่นไงมาแล้วบอลลูนบอยได้เสียงหัวเราะใช่เลยไม่ที่2 AM แล้วจะที่ได้ทำไมพวกนี้ยังไม่มาเลยเนี่ยแปลกอ่ะไหนมาแล้วลูกพี่โอ้โหนั่นไงฟ็อกซี่พี่ฟ็อกซี่แมงโก้ค่ะโอ้ออกไปเอาไปใสๆเลยปังชิก้าก็มาไปเร็วไม่ไหวอ่ะเล่นไม่ได้อ่ะ